กึ่ง G-Force วันนี้เราอยู่กับ GR Yaris นะครับต้องขอบคุณเจ้าของรถก่อนนะขอบคุณคุณพีนะครับขอบคุณพี่พีนะครับไว้ใจเราคือเรามีโอกาสได้เจอกันงานมิทติ้ง GR นะครับพี่พีเดินเข้ามาเดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดนะครับคุณกึ่งอะไรเงี้ยก็เลยมารอบนี้มากันเต็มเลยมีโชค Neotech ติดตั้งไปแล้วนะครับวันนี้มาเติมของก็คือจะมาเติมในส่วนของล้อกับท่อนะครับจะมาเติมเสียงกับเติมความสวยงามกันนะครับล้อเรามาที่ล้อก่อนอธิบายให้ฟังคร่าวๆอันนี้คือล้อ Advanced Racing นะครับ GT Beyond R ต่างจากธรรมดาก็คือตัว R เนี่ยก็คือจะแปลว่าล้อตัวนี้จะเป็นสเต็ปลิฟต์นะครับทำให้เวลาเรามองด้านข้างแล้วเนี่ยก้านที่มีความโค้งแล้วก็ยังมีอีก1สเต็ปตรงเนี้ยเป็นสเต็ปลิฟต์ขึ้นมานะครับมาในสเปค 9 ครึ่งเท่ากัน4ล้อนะครับมีกากเพชรอะไรนิดนึงที่ออกเป็นอมเทาๆนิดๆนะคือสวยมากถ้าโดนแดดออกมาผมว่าน่าจะสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราไปใส่กันบน GR Yaris ของพี่พีกันนะครับแต่หลังจากใส่ล้อเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะมาเปลี่ยนท่อกันนะครับนี่ก็จะเป็นท่อทีเนียนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นท่อทีเนียบน GR Yaris มาก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นคันแรกที่เพื่อนๆจะได้ฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวเราจะฟังเสียงเดิมนะครับเทียบกันกับท่อทีเนียนะคือถ้าเพื่อนๆไปดูในเว็บไซต์หรือใน Instagram เขานะเขาก็จะเป็นท่อที่ทำใส่ซูเปอร์คาร์จะเป็นหลักนะอันนี้เราคุยกับเขาว่าให้ขอร้องยูอยากใส่ GR Yaris นะเพราะว่าเราเคยเห็นงานบน GR Supra แล้วเราเคยเห็นงานบน G87 M2 แล้วคืองานสวยมากนะครับแล้ววันนี้ก็จะเป็นงานน่าจะเป็นชิ้นแรกในประเทศไทยนะครับที่อยู่บน GR Yaris นะครับมาให้ดูก่อนอันเนี้ยก็จะเป็นสแตนเลสทั้งชิ้นนะครับอันนี้เป็นความโรคจิตส่วนตัวของผมแล้วผมไม่ชอบท่อไทเทเนียมผมรู้สึกท่อสแตนเลสมันมีเสียงที่มันทุ้มกว่ามีเสียงที่มันแน่นกว่าด้วยความหนาด้วยความวัสดุด้วยความหนากว่าไทเทเนียมครับเสียงมันก็เลยจะมีความทุ้มกว่าเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่พูดถึงเพราะเราไม่เคยได้ยินเสียงกันเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงกันผมจะให้ดูงานก่อนนะครับอันนี้ก็จะเขียนว่า GR Yaris นะครับ one of 100เขา one of 100มาตลอดเลยเราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะผลิต100จริงๆหรือเปล่านะเขาเขียนว่า one of 100แล้วก็มีโลโก้ร้านเราให้ว่า G-Force นะครับว่าของที่ G-Force สั่งนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวแทนโดยตรงจากเขานะครับเรื่องท่อเนี่ยมันจะมีดีเทลในเรื่องการติดตั้งถูกไหมเพื่อนๆที่เพื่อนๆเคยดูกันซึ่งท่อที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่เนียอีกหนึ่งอย่างคือใส่ยังไงก็ตรงอย่าง HKS อะที่เราเคยใส่กันอะผมจะมีฟีดแบ็กกลับมาตลอดว่ากึ่งครับกึ่งใส่ท่อให้ผมเบี้ยวครับไม่คุณเล็งแล้วกูทำไม่เบี้ยวมันได้เท่านี้จริงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหม้อกับปลายสองข้างอะเพื่อนๆมันโดนเชื่อมติดฟิกซ์มาถูกไหมครับนั่นคือแปลว่ายางรัดหิ้วมันอยู่ท่าไหนเราขยับลังเขาเชื่อมมาเอียงนิดนึงยังไงมันจะเป็นเฮดเคสนะชอบแบบปลายข้างหนึ่งยื่นออกไปนอกรถมากกว่าอีกข้างหนึ่งนิดนึงอ่ะซึ่งมันบิดไม่ออกแล้วผมบิดยังไงมันก็บิดไม่ออกแล้วเพราะว่ายางมันฟิกทุกอย่างหูมันฟิกหมดแต่พอเป็นทีเนี่ยครับมันจะกลายเป็นเนี่ยเป็นชิ้นๆนะพอเป็นชิ้นๆปุ๊บเท่ากับว่าระยะที่เราสวมเข้าไปเพื่อให้มันเสมอกันกับดิฟฟิวเซอร์หรือความยื่นของปลายท่อที่เราอยากได้แบบเฮ้ยใส่ดิฟฟิวเซอร์แต่งอ่ะอยากให้ปลายท่อมันยื่นมากกว่าเดิมทีเนี่ยทำได้ใส่ดิฟฟิวเซอร์สั้นๆอยากให้ปลายท่อหดหน่อยทีเนี่ยทำได้ถ้าเป็นแบรนด์อื่นอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าข้อต่อท่อนนี้เขาอ่ะมันมาเป็นชิ้นเดียวกันถูกไหมครับอันนี้มันกลายเป็น2ชิ้นเท่ากับว่าเราสามารถสวมลึกได้หรือเราสามารถยืดยาวออกไปได้และสิ่งที่มันทำได้มากกว่าเรื่องแค่สวมยืดหดอ่ะมันคือเรื่องของงานของปลายเขาอ่ะเพื่อนๆเวลาเราใส่ผมใส่นี้ให้ดูนะเวลาเราประกอบเข้าไปด้านเนี้ยข้อเจ๋งก็คือโดยทั่วไปแล้วอ่ะปลายท่อพวกเนี้ยมักจะขยับไม่ได้กับอันนี้ถูกปะขยับได้อย่างมากก็คือเข้ากับออกถูกไหมครับแต่สิ่งที่ทีเนี่ยทำได้คือเพื่อนๆกระดกได้ก้มได้บิดซ้ายบิดขวาได้มันจะมีระยะในเรื่องของมันเป็นเหมือนคล้ายๆที่เป็นลูกเบี้ยวเหมือนอะไรกลมๆอยู่ข้างในครับซึ่งมันเป็นวงกลมเนาะก่อนเราจะบีบรัดให้มันแน่นมันสามารถปรับได้ว่าเราอยากให้ปลายท่อเราเชิดนิดนึงลงนิดนึงหุบเข้าหากันนิดนึงหรือออกจากกันนิดนึงมันทำได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นท่ออีกหนึ่งแบรนด์ที่ใส่ยังไงก็ตรงนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับอันนี้เลือกเป็นปลายคาร์บอนมาซึ่งสามารถเลือกได้อีกนะครับว่าอยากจะให้สกรีนว่าทีเนียไหมนะครับที่ยี่ห้อเขาหรือบริเวณที่เป็นลมดำตรงนี้เราอยากได้เป็นลมดำเราอยากได้เป็นโครมสีเงินธรรมดาเราอยากได้ให้เขาทำเป็นสีรุ้งหรือเราอยากให้มันเป็นสีลมดำแบบนี้คือมันเลือกได้หมดนะครับถ้าใครไม่ชอบคาร์บอนแบบนี้ก็ยังมีปลายเป็นแบบธรรมดานะครับที่เป็นแบบสีดำเป็นpowder coat สีดำมาเป็นปลายท่อธรรมดายิงเลเซอร์เลือกได้หมดเลยนะครับก็สามารถคัสตอมไมซ์ได้นะครับแล้วก็ที่มีมากกว่าเรื่องคัสตอมไมซ์ได้ก็จะเป็นเรื่องของวาล์วนะครับที่มันให้มากับตัวท่อเลยคือเขาแจ้งผมมาว่า
ถ้าเพื่อนๆปิดวาล์วมันคือใกล้เคียงของเดิมแม้กระทั่งเปลี่ยนฟอนต์ไปและดาวไปนะเขากั้นห้องแบบไหนผมไม่ทราบเขานะครับแต่ว่าเขาสามารถปิดวาล์วปุ๊บเงียบแม่บ้านไม่บ่นแต่พอเราอยากซิ่งออกไปกับเพื่อนอยากไปมิดไนท์อยากไปมิทติ้งตอนกลางคืนขับรถซิ่งลูปอาร์ตอนกลางคืนเรากดเปิดทีนึงคือแม่งลั่นเขาบอกว่ามันจะลั่นได้เลยอันนี้คือผมรู้จากการที่เขาส่งคลิปวิดีโอให้ผมดูแต่วันนี้เราจะไปฟังเสียงจริงๆกันนะครับแต่เขาให้ดูก่อนในชุดก็จะมีนี่อีกนะครับมีกล่องคอนโทรลนะครับบางยี่ห้ออาจจะขายแยกถูกไหมครับแต่ที่เนี่ยเขาก็จะเป็นชุดที่ถ้ารุ่นนั้นเขาทำมาเป็นสำหรับมีวาล์วเขาก็จะมีกล่องคอนโทรลมาให้นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก็คือมีกล่องที่เราจะต้องไปเดินสายไฟกันนะครับเราจะต้องเอาสายไฟไปเดินมาจาก12 โวลต์นะครับเราก็จะมาต่อเข้ากับตัววาล์วท่อไอเสียเพื่อคุมการเปิดปิดวาล์วท่อไอเสียด้วยรีโมทของเขานะครับเพราะว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันเดิมที่บนรถไม่เคยมีมาแต่ถ้าเป็นแบบตระกูลซูพราหรือตระกูล M เนี่ยพวกเนี้ยมันสามารถไปต่อเข้ากับปลั๊กเดิมของรถให้มันใช้งานกับฟังก์ชันเดิมรถที่ติดมาก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเทียบกันดีกว่าว่าท่อแต่งจะเพราะขนาดไหนนะครับตอนที่เราใส่ล้อก็เป็นผมจะทายพวกเนี้ยไอ้จาระบีนะมันเป็นเหมือนจาระบีทองแดงครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะเคยเจอปัญหาไม่สิเพื่อนๆไม่เคยเจอเพราะเพื่อนๆไม่ใช่คนถอดล้อนะครับสำหรับคนถอดล้อเราจะเจอว่ารถที่ใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าบริเวณหับลิงหรือบริเวณดุมล้อเราไม่ได้ทาพวกเนี้ยเพื่อให้กันมันไม่ติดกันให้มันไม่เป็นสนิมครับเวลาที่เราเอาออกกลายเป็นมันต้องกระทืบออกต้องเตะออกจากหลังรถนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่พวกเนี้ยกันมันติดไว้กันมันแบบกัดกันแล้วเนื้อมันกลายเป็นสนิมขึ้นเป็นขี้เกลือนะครับผมก็จะทาบางๆไว้ก่อนที่จะสวมเข้าไปอุ่นมาเรามาถอดท่อเดิมกันครับนี่ใช้มาสักพักรถคันนี้เมื่อกี้แอบดูเลขไมล์ประมาณ 9,000 ครับเนี่ยท่อตรงกลางม่วงเลยแต่เราถอดท่อเดิมกันก่อนนะครับท่อที่เนี่ยนะก็อันเนี้ยเขาจะมีทำฟูลนะครับมันก็คือจะตั้งแต่ดาวไปนะครับฟอนต์ไปมิดไปแล้วก็หม้อนะครับกดติดตามนะครับเดี๋ยวเราทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันพอดีของยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะทำท่อนหน้าพร้อมกับดาวไปเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูว่ารถที่เป็นสปอร์ตเซลล์นะครับเสียงจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันอันนี้เดี๋ยวเราเอาแค่หม้อเดิมออกก่อนมาอันนี้นะครับอาจจะเราใส่หม้อปลายทีเนียกันก่อนเนี่ยก็จะเป็นท่อที่มีวาล์วมานะครับแต่วาล์วจะมี1ข้างนะครับโอเคเข้าแล้วต่อมาเรามาใส่ท่อนนี้กันนี่เป็นท่อนกลางนี่อยากให้ดูงานแล้วก็เอาลงมาให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบ้าที่เขาทำมาเข้ากับตัวปะเก็นของเดิมนะครับซึ่งงานมันดูแบบเรียบร้อยมากอยากให้ดูงานเชื่อมแบบก็จะเชื่อมเป็นแบบควันเชื่อมแบบเข้าเลยเป็นแหวนอะเรียงสวยหมดเลยนะครับตามข้อแล้วก็ข้อดีของทีเนียอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยจุดที่มันสวมเข้ากันกับตัวปลายใช่ไหมครับปกติแล้วอ่ะท่อยี่ห้อปกติเราก็จะเจอท่อนที่มันเป็นแบบ
ปากที่มันสวมอาจจะมีบากล่องเพื่อให้มันหนีบได้ถูกป่ะครับแต่ของที่เนี่ยเขาจะทำเป็นตัวกลมๆหมดเลยครับคือกลมๆเพราะมันกลมปุ๊บข้อดีคือมันบิดได้มันบิดมันทำมุมมันทำองศาได้มากกว่าเนาะเราดูดีๆว่าเฮ้ยตรงนี้มันต่ำท้องมันต่ำไปไหมอะไรเงี้ยเราพอที่จะหมุนขยับมันเป็นลูกเบี้ยวกลมๆที่เราพอจะเลื่อนได้มันมีข้อจำกัดในการติดตั้งมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรวะมันมีการปรับตั้งได้กว้างกว่าท่อปกติทั่วไปใช้คำนี้ดีกว่าน่าจะเห็นภาพมันปรับได้เยอะกว่านะครับมาผิดด้านเอาขึ้นเหรอเอาลงไหมเอาลงมาใส่ท่อกันเอาคลายตัวนี้ให้หน่อยครับนี่เนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นพอมันเป็นกลมๆแบบนี้ครับมันคือสิ่งที่มันทำได้คือแบบนี้มันทำมุมขึ้นไปได้หรือมันจะบิดอย่างเงี้ยมันกลายเป็นลูกเบี้ยวที่เราบิดได้อะเราหามุมหาองศามันแล้วมันจะได้มุมที่มันแบบผมรู้สึกว่ามันสวยกว่าใส่ท่อยี่ห้ออื่นเวลาใส่แต่ถามว่าคนอื่นเห็นไหมคนอื่นไม่เห็นนะครับแต่เป็นมุมที่แบบคนทำงานเห็นเองว่างานมันดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามเอาตำแหน่งที่มันเป็นแคลมป์นะเราจะไปซ่อนไว้ข้างบนให้หมดนะครับพยายามให้มันเห็นน้อยที่สุดเวลาเรามองจากข้างหลังผมว่าการที่แคมป์อยู่ข้างบนแล้วมันดูแบบงานมันดูเรียบร้อยดีอันนี้หม้อปลายเสร็จแต่พอทีเนี่ยมันมีวาล์วนะครับทีนี้เราจะต้องมาหาทางเดินสายไฟนะครับขึ้นไปที่ยังตัวรถนะครับเราไปหาที่เสียบเพื่อเอาไฟมาเลี้ยงตัวที่กล่องคอนโทรลของวาล์วนะเดี๋ยวเราไปหาวิธีการเดินขึ้นตัวรถกันนี่ในชุดนะครับก็จะมีรีโมทคอนโทรลมาให้2อันนะครับพร้อมกับตัวคอนโทรลเลอร์นะครับซึ่งนี่มันมาเป็นอย่างนี้ครับหน้าตาเหมือนซูปราเป๊ะๆเลยนะครับก็จะเป็นชุดสายไฟมาให้นะครับนี่แล้วก็เป็นสายไฟโยงนี้ทั้งหมดมาซึ่งเราจะต้องหาทางเดินเข้าไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาให้มาเพื่อนๆมันจะเป็นอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอันนี้ก็เป็นปลั๊กที่เสียบเข้ากับตัววาล์วถ้อยเสียนะครับแล้วก็มีกล่องคอนโทรลเลอร์แล้วก็เป็นตัวเสียบเข้ากับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็นี้หน้าตาปลั๊กเหมือนกัน2เส้นนะครับอันนี้ก็คือต่อความยาวเพื่อที่เราจะสาวไปหาตำแหน่งที่เอาไฟมาเลี้ยงนะครับแต่ในชุดเนี่ยเขาให้มาเป็นแบตเตอรี่แต่ว่าถ้าผมคอนเน็กตรงกับแบตเตอรี่นั่นแปลว่ามันจะกินไฟตลอดเวลาถูกไหมเพราะฉะนั้นผมต้องไปคอนเน็กกับจุดอื่นที่ไม่ได้ผ่านแบตเตอรี่โดยตรงนะครับนั่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นที่จุด12ไฟ12โวลต์ที่เลี้ยงเราไปแงบไฟมาจากตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวเราจะไปหาไปลื้อกันนะครับแล้วก็เอาสัญญาณมาเลี้ยงไฟกล่องตัวนี้เพื่อที่จะให้มันทำงานในเวลาที่เรากดปุ่มสตาร์ทกดปุ่มเปิดปุ๊บเนี่ยไฟถึงจ่ายไม่งั้นรถมันก็จะไม่งั้นตัวกล่องมันก็จะกินไฟนะครับนี่ผมยังไม่ได้ไปเก็บสายไฟนะครับแต่ว่าเราจะต้องเทสกันก่อนนะครับว่าถ้าหากว่าเราต่อแล้วฟังก์ชันมันใช้งานได้ครบไหมนะครับก่อนที่จะเดินสายไฟอันนี้เป็นกล่องเขาเนาะเดี๋ยวผมลองต่อตรงที่แบตเตอรี่ก่อนก็จะเป็นต่อเข้าลบเข้ากราวบวกเข้าแบตขั้วบวกคร่าวๆนะครับมาดูนี้อันนี้กล่องคอนโทรลนะครับอันนี้รีโมทเวลาเราปิดนี่แล้วเราทิ้งไว้แล้วอันนี้ก็คือเป็นโหมดที่เสียงเงียบนะครับพอเปิดปุ๊บเสียงก็จะออกได้อยากฟังเสียงแล้วไปเดี๋ยวเราจะต้องผมคิดว่าคือเนี่ยอันนี้เป็นรูเดียวครับเพื่อนๆที่สายไฟเนี่ยมันลงไปเดินอยู่ข้างล่างถูกไหมครับเนี่ยแล้วมีซีนมียางปิดไว้อยู่สิ่งเดียวที่เราจะทำลงไปได้คือเราจะตัดยางทิ้งล้อเล่นจะตัดทำไมล่ะครับเราไม่ตัดนะครับอันนี้หัวปลั๊กมันใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาพินออกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาจิ้มเอาพินพวกนี้ออกทั้งหมดเพื่อที่มันจะได้เหลือเป็นแค่ตัวเล็กๆนะครับแบบนี้เนี่ยออกมาท่านี้นี่แล้วเราค่อยแหย่ร้อยสายไฟลงไปในรูนั้นนะครับแล้วเราไปประกอบหัวอันนี้ใหม่ที่ข้างล่างแทนเท่ากับว่าเราก็จะได้ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับโอเคเดี๋ยวเราหาทางแหย่ผ่านรูนี้เข้าไปกันก็เอามาเข้าพิน
ในสีเดิมที่เมื่อกี้เราถอดนะครับนั่นก็คือแดงดำแล้วก็ขาวอันนี้ก็เป็นล็อกครับปึ๊บโอเคมันมาท่าไหนให้มันเรียบร้อยได้บ้างไม่อยากให้มันห้อยของเดิมโอเคเนี่ยลงล่างสวยกว่าลงล่างลงเข้านี่สวยกว่าค่อยมาออกนี่ปึ๊บโอ้โหพอดีเป๊ะเลยอะแล้วเราก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยไม่สวยว่ะไม่ชอบแก้ใหม่ดีกว่าอ้อมแบบเดิมดูไร้สาระไปนี่เราเอามานี่เหน็บเข้ากับแชสซีตรงนี้มีสายไฟอยู่เดี๋ยวเราเหน็บให้หมดเลยตรงที่เป็นขาวแดงดำตรงเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะคืออันเนี้ยเรียกไม่เรียบร้อยถูกป่ะเดี๋ยวผมแกะออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ผมเอาท่อหดมาใส่ท่อหดให้มันไม่เห็นเป็นสีแบบเนี้ยผมว่าดูเรียบร้อยกว่าอันนี้ดูแบบดูไม่ใส่ไฟ OE สายไฟ OEM เราจะไม่โชว์สายไฟแบบนี้ถูกป่ะไม่เอาเราเอาใหม่เราทำให้มันดีกว่านี้ได้ครับมาลื้อใหม่นะครับเพราะเราจะมาใส่ท่อหดนี่แล้วเราก็เอาท่อหดนะครับร้อยปึ๊บนี่สวยกว่าไหมสวยกว่าเยอะเลยเสร็จแล้วนะครับพอเราเก็บเรียบร้อยปุ๊บนี่นะไม่เห็นสีแล้วมองผ่านดิฟฟิวเซอร์เดิมมาปกติเห็นเป็นหม้อถูกป่ะไม่งั้นก็จะมีเห็นสายไฟอยู่3สีอันนี้ก็จะเห็นเป็นสีดำแหละเฮ้ยก็ยังชั่วไม่งั้นดูแล้วไม่เรียบร้อยเลยโอเคนี่เราเก็บสายไฟแล้วก็รัดเคเบิลไทยเข้ากันกับสายไฟเดิมนะครับของเดิมมีสายไฟอยู่ซื้อที่เก็บสายไฟมาขอลองหน่อยนี่แล้วเราก็มาแปะเฮ้ยเรียบร้อยชอบนี่แล้วเดี๋ยวแปะข้างบนอีกร้อยขึ้นไปข้างบนเฮ้ยดูดีมากเลยนี่โอ้ยยังกับ OEM โอเคเก็บเคเบิลไทยเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับนี่ก็เดินสายไฟเสร็จในส่วนของปลายท่อข้างหลังนะครับเนี่ยก็จะเดินแล้วเราก็จะเอาขายึดนะครับที่เป็นกาวเนี่ยมาเหน็บเพื่อติดสายไฟนะครับเนี่ยให้มันดูเรียบร้อยนี่ออกมาดูเรียบร้อยมากเลยแต่นี้ผมเป็นครั้งแรกที่ผมซื้อตัวนี้มาลองนะก็อยากให้งานมันดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ไว้ใจว่ากาวมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนเพราะฉะนั้นมีเคเบิลไทยล็อกกับแชสซีไว้อยู่นะเพื่อมันล่วงนะครับก็ยังรัดไว้อยู่เอาเป็นว่ามันเซฟแน่ๆมันไม่มีหล่นแน่นอนนะครับไม่มีโอกาสที่มันจะโดนท่อเสียเรียบร้อยเสร็จแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราไปเดินภายในรถกันครับด้วยความที่รถคันนี้นะครับก็ดิฟฟิวเซอร์เดิมเนาะดิฟฟิวเซอร์เดิมมันก็จะเห็นมีรูตรงนี้ที่ดิฟฟิวเซอร์มองเข้ามาเห็นนะถ้าเราเอาแคลมในช่วงที่มันเป็นตัวรัดหันออกมาด้านนอกแล้วรัดมันก็จะมองเข้ามาแล้วเห็นเป็นแคมผมว่ามันไม่สวยนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราก็เลยนั่งคิดกันว่ากลับดีกว่าครับกลับด้านเอาเป็นด้านที่เป็นเรียบๆเนี่ยหันออกนะครับเอาแคมเอาน็อตไปซ่อนไว้ข้างหลังทำให้มองเข้ามาแล้วมันดูแบบดูเรียบดูกลืนกันเป็นท่อนเดียวผมว่านี้สวยกว่าดูเรียบร้อยกว่าด้วยใช่ที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเราต้องเอาหมดนี่เดินไปเก็บให้เรียบร้อยนะฮะเราเดินไปหาที่จ่ายไฟ12โวลต์มาเนี่ยอันนี้ดูใกล้เคียงมากๆใกล้ไหมพอพี่ดูจากเส้นข้างในกับตัวแคมแต่พี่ดูด้วยตาพี่ว่าได้แล้วนะเอาขึ้นไหมนี่เส้นนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือ
ติดตั้งท่อทีเนียนะครับบน GR Yaris นะครับกับล้อ Advance GT Beyond R นะครับต้องบอกว่าฟิตเมนต์ล้อสวยมากเลยอะเห็นแล้วอยากได้ใส่ตัวเองแล้วทำไมรู้สึกว่าล้อพวกตระกูล Race ตระกูล Advance นะใส่รถญี่ปุ่นนะลายไหนก็ใส่แล้วสวยไปหมดเลยอะ Advance GT Beyond R นะครับสเต็ปลิฟต์ทุกอย่างอันนี้จะเป็น Square Setup นะครับสำหรับ GR Yaris ก็ฟิตเมนต์ออกมาจับคู่กับโชค Neotech Setup ออกมาสวยแบบนี้เลยแต่อันนี้คือคุณพีไม่ได้ต้องการรถเตี้ยนะครับอาจจะดูโย่งๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงท่อทีเนียกันนะครับที่มีวาล์วสามารถเปิดได้ปิดได้นะครับตัวท่อทีเนียนะครับก็จะมีหลายรุ่นมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในรุ่นที่ผมไปรีเควสเขาว่าอยากให้เขาผลิตขึ้นมานะครับบน GR Yaris ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีGR Supra นะครับมีบน G87 M2 นะครับตระกูล M เสียงเพราะมากแบบมากเสียงเพราะมากไม่รู้จะเพราะไงแล้วอ่ะผมโคตรชอบเลยอีกอย่างหนึ่งที่ผมโคตรชอบของทีเนี่ยคือปลายนะปลายท่อที่เป็นคาร์บอนที่เป็นงานมันดูแบบมันดูแพงอะงานมันดูดีมากๆงานสวยมากนอกจากงานสวยแล้วเสียงจะเพราะขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับแต่ก่อนจะเข้าไปถึงเรื่องนั้นท่อที่เราติดตั้งมาทั้งหมดนะสำหรับบางคนที่สคิปมาถึงตอนนี้นะครับเวลาที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยผมก็จะคิดมากกว่าการแค่สวมแล้วก็ขันแน่นจบนะครับมันไม่ใช่แค่นั้นนะพวกแคลมป์ต่างๆผมก็จะหันในมุมที่แบบมันมองหายังไงให้มันดูเรียบร้อยที่สุดนะมองเข้าไปแล้วแบบไม่ได้เห็นรอยต่อของแคมป์รอยประกบของตัวผู้ที่มันบีบรัดเข้าไปแล้วมันดูเป็นแบบมีหลายแบบดูไม่เรียบร้อยอ่ะผมก็จะหันพลิกมันออกทั้งหมดนะพลิกเพื่อให้สุดท้ายสายตาเราที่เรามองเข้าไปอ่ะมองยังไงก็จะเห็นในจุดที่มันโค้งในจุดที่มันเรียบที่สุดนะครับสายไฟเราก็พยายามเก็บให้เรียบร้อยที่สุดเรียบร้อยกว่านี้นึกไม่ออกแล้วอะเราถอดพินถอดทุกอย่างออกมาถอดร้อยสายไฟออกมาเสียบปลั๊กกลับเข้าไปใหม่ตรงไหนสายไฟที่ดูไม่เรียบร้อยเราก็เอาท่อหดมาใส่ให้สายไฟสีมันดูกลายเป็นสีดำมากขึ้นให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้นใส่หิ้วสายไฟเนาะแล้วก็หิ้วล็อกเหน็บเข้าไปเช็ดทำความสะอาดก่อนติดทุกอย่างคือผมคิดว่าเรียบร้อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะท่อเอาจริงนะใส่ที่ไหนอะแม่งก็สตาร์ทมาขับได้เหมือนกันหมดเลยครับแต่ถ้าอยากได้งานเรียบร้อยแบบเนี้ยทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force นะผมว่าไม่มีใครใส่แล้วคิดเยอะเท่ากับการที่เจ้าของเป็นคนใส่ท่อเองถ้าอยากให้ลูกน้องที่ไหนเป็นคนใส่ท่อเชิญนะครับอยากไปซื้อแบรนด์อื่นเชิญแต่ถ้าเรารู้สึกว่าอยากให้ผมทำรถอยากให้งานที่แบบมันคุณให้แวลูกับความคิดผมแวลูกับความรู้สึกที่แบบติดตั้งยังไงให้มันสวยที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ในงานนั้นๆอันนั้นก็ต้องฝากถ้าเพื่อนๆสนใจท่อทีเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ GR Yaris นะมีรุ่นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อนะครับหรือจะเป็นล้อนะครับไม่ว่าจะRace นะครับหรือ Walk Racing นะครับที่เพื่อนๆรู้จักกันใน TE 37เนี่ยตอนนี้มีรุ่น30 ปีออกมา30 ปีตอนนี้สามารถ Pre-order ได้แล้วใครอยากได้ก็ติดต่อ IB DM อะไรก็ได้นะครับติดต่อเข้ามาถามได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า Line Official นะครับ @GForce Thailand นะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวจะจากกันไปด้วยเสียงเพราะๆกับ GR Yaris ที่เป็นมีวาล์วนะครับและสามารถเปิดได้แล้วก็ปิดได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ